วันนี้มีโหวตนายกนะครับแต่ผลโหวตก็น่าจะไม่ต่างจากที่คาดกันเท่าไหร่คุณอนุทินชาญวีรกูลนี่แหละครับน่าจะได้รับเลือกคำถามคือแล้วหุ้นตัวไหนล่ะที่มีแนวโน้มดีถ้าคุณอนุทินได้เป็นนายกจริงๆสวัสดีครับพบกันกับ Insight AI Brief นะครับก่อนฟังก็ฝากนิดนึงครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์การเมืองไทยกันหน่อยครับกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวกับการโหวตเลือกนายกคนใหม่แล้วก็ที่สำคัญเลยคือผลกระทบที่จะตามมาทั้งเศรษฐกิจทั้งตลาดหุ้นบ้านเราข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับมีทั้งจากไทยโพสต์มีบทวิเคราะห์จาก Kingford Securities แล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกจากทาง e-finance ไทยด้วยครับเราจะมาดูกันตั้งแต่ภาพรวมการเมืองเลยฉากทัศน์ต่างๆที่เป็นไปได้แล้วก็ทางเลือกนโยบายเศรษฐกิจไปจนถึงมุมมองตลาดหุ้นรายตัวที่น่าสนใจว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังบ้างเป้าหมายหลักๆวันนี้ก็คือการกลั่นเอาประเด็นสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัดๆว่าอะไรคือความน่าจะเป็นแล้วมันมีนัยยะยังไงต่อการลงทุนของเรานะครับโดยอิงจากข้อมูลที่เรามีนี่แหละครับไม่มีนอกเหนือจากนี้เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดประเด็นแรกเลยภาพการเมืองร้อนวันนี้5กันยายน2568เป็นวันโหวตนายกคนที่32สปอตไลท์ส่วนใหญ่ก็ส่องไปที่คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหรือพทดูเหมือนจะเป็นตัวเต็งเลยนะครับโดยเฉพาะหลังพรรคประชาชนหรือปชประกาศสนับสนุนใช่ค่ะแต่ว่าการสนับสนุนนั้นน่ะไม่ได้มาเปล่าๆนะคะคือพรรคประชาชนหรือพชนเนี่ยเขามีเงื่อนไขสำคัญอยู่5ข้อเลยที่ต้องรอให้คุณอนุทินกับทางภูมิใจไทยลงนามแล้วก็แถลงต่อสาธารณะก่อนเงื่อนไขหลักๆที่น่าสนใจนะคะก็คือต้องแก้รัฐธรรมนูญอันนี้เรื่องใหญ่แล้วก็ต้องยุบสภาภายใน4เดือนนับจากวันที่เข้ารับตำแหน่งโห4 เดือนเองเหรอครับใช่ค่ะ4เดือนแล้วก็มีเงื่อนไขอีกว่าห้ามไปรวบรวมเสียงข้างมากเพื่อตั้งรัฐบาลแข่งแล้วทางพชน.เองก็จะไม่ขอรับตำแหน่งรัฐมนตรีใดๆทั้งสิ้นจะขอทำหน้าที่ฝ่ายค้านเหมือนเดิมคือประเด็นเรื่อง4เดือนนี้น่าสนใจมากเลยนะคะมันเหมือนเป็นการกำหนดกรอบเวลาการทำงานของรัฐบาลชุดใหม่ไปเลยฟังดูการสนับสนุนแบบมีเงื่อนไขที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งพรรคเพื่อไทยเขาก็เสนอชื่อคุณชัยเกษมนิติสิริเป็นแคนดิเดตนายกด้วยเหมือนกันแล้วก็เหมือนจะมีความพยายามเสนอยุบสภาไปก่อนหน้านี้และตามข่าวเหมือนว่าทางสำนักองคมนตรีจะไม่รับร่างเพราะมองว่ายังไม่ได้มีเหตุขัดแย้งในสภาถึงขั้นทำงานไม่ได้ล่าสุดประธานสภาก็เลยบรรจุวาระโหวตนายกวันนี้ตามปกติไปใช่ค่ะซึ่งทาง e-finance ไทยเขาก็ได้วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของทั้งสองทางเลือกนี้ไว้น่าสนใจเหมือนกันค่ะทางเลือกแรกนะคะถ้าเป็นคุณชัยเกษมจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยโอกาสเกิดขึ้นเขาประเมินไว้ประมาณ 20-40% ถ้าได้เป็นนายกจริงๆเนี่ยคาดว่าทิศทางการเมืองคงไม่ต่างจากรัฐบาลรักษาการปัจจุบันเท่าไหร่แต่ประเด็นสำคัญคืออายุรัฐบาลอาจจะสั้นมากๆคืออาจจะแค่4เดือนก่อนจะต้องยุบสภาตามเงื่อนไขที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เห็นได้ชัดเลยคืองบประมาณปี 2569 อาจจะล่าช้าออกไปอีกซึ่งตรงนี้อาจจะฉุด GDP เราลงไปได้ราวๆ 0.2% เลยนะคะโอ้แค่เรื่องงบประมาณล่าช้านี่ก็กระทบเยอะเหมือนกันนะครับใช่ค่ะส่วนตลาดหุ้นหรือ Set Index เนี่ยก็น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆหน่อยประมาณ 1,300 ถึง 1,350 จุดหุ้นที่อาจจะได้ประโยชน์ถ้ามาทางนี้ก็อย่างเช่น BTS BEM ADVAC SC Syri หรือ PR9 ค่ะส่วนทางเลือกที่2ถ้าเป็นคุณอนุทินจากพรรคภูมิใจไทยอันนี้โอกาสดูสูงกว่าค่ะอยู่ที่ประมาณ 40-60%คาดกันว่าถ้าคุณอนุทินมาเนี่ยน่าจะช่วยคลี่คลายปมตึงเครียดตรงชายแดนไทยกัมพูชาได้ดีขึ้นแต่ก็ยังมีความเสี่ยงเดิมๆคือรัฐบาลอาจจะอยู่ได้แค่4เดือนแล้วก็ต้องยุบสภาความเสี่ยงเดียวกันเลยใช่ค่ะผลกระทบต่อเศรษฐกิจก็คล้ายๆกันเลยคืองบปี 69 ล่าช้ากดดัน GDP ลดลง 0.2% เหมือนกันแต่ที่น่าสังเกตคือกรอบ Set Index ที่เขาคาดการไว้เนี่ยมันกว้างกว่ามากเลยค่ะคือ 1,155 ถึง 1,400 จุดโอ้โหกว้างมากใช่ค่ะซึ่งมันอาจจะสะท้อนว่าตลาดอาจจะมองเห็นความเสี่ยงหรือความผันผวนที่สูงกว่าในกรณีนี้ก็ได้ส่วนหุ้นที่น่าจับตาถ้าเป็นกรณีนี้ก็มี STCON STPI PTG AMA ซึ่งบางตัวก็ตรงกับที่ทาง Kingsford แนะนำเหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดกันอีกทีค่ะ
น่าคิดนะครับ คือกลายเป็นว่าไม่ว่าใครจะได้เป็นนายกเนี่ยตามบทวิเคราะห์จากบล Trinity ที่ทาง e-finance ไทยเขาก็อ้างถึงเนี่ยก็ยังมองว่ารัฐบาลใหม่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็ยังเจองานหินเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองอยู่ดี โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยขึ้นมา บวกกับปัญหาเดิมๆเรื่องงบประมาณปี 69 ที่ล่าช้า ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวกดดันทั้งเศรษฐกิจ ทั้งความเชื่อมั่นนักลงทุนเลย ประเด็นนั้นสำคัญมากเลยค่ะ Trinity ถึงกับประเมินว่าในอีก 1 เดือนข้างหน้าเนี่ย Set Index น่าจะแกว่งตัวในกรอบ 1,200 ถึง 1,300 จุด ปัจจัยที่พอจะช่วยพยุงไม่ให้ลงไปต่ำกว่า 1,200 ได้ก็คือ ความคาดหวังว่าจะได้รัฐบาลใหม่เร็วๆหน่อย งบปี 69 ไม่สะดุดไปมากกว่านี้ แล้วก็อาจจะมีการแก้ปัญหาเร่งด่วนเฉพาะหน้าได้บ้าง เช่นปัญหาชายแดน หรือเรื่องภาษีการค้ากับสหรัฐ แต่ในทางกลับกันปัจจัยที่มาจำกัดขาขึ้นก็คือความไม่แน่นอนของรัฐบาลเสียงข้างน้อยนี่แหละค่ะ แล้วก็การที่ข้าราชการอาจจะเข้าเกียร์ว่างในช่วงที่รู้ว่ารัฐบาลอาจจะอายุสั้น ใช่ใช่ แล้วก็การที่ยังไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบใหญ่ๆออกมาให้เห็นนะคะ เข้าใจครับ เอาละครับ เมื่อเห็นภาพการเมืองกับผลกระทบคร่าวๆแล้วเนี่ย ทีนี้ถ้าสมมุตินะครับว่าผลโหวตออกมาเป็นคุณอนุทินจริงๆ เราลองมาเจาะลึกกันต่อถึงทางเลือกเชิงนโยบายเศรษฐกิจที่รออยู่ข้างหน้ากันบ้าง มีแหล่งข้อมูลจากไทยโพสต์ครับ เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากของรสดร.สุวินัย พรวลัย ท่านชี้ว่าด้วยเวลาแค่ 4 เดือนเนี่ย คุณอนุทินควรจะมุ่งเป้าไปที่ไหนดี ค่ะ รองศาสตราจารย์สุวินัยมองว่าปัญหาเร่งด่วนอย่างเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยคือทางกองทัพเขาก็จัดการไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ มีการดำเนินการที่ค่อนข้างเด็ดขาดอยู่ ทั้งสร้างรั้วถาวรเพิ่ม ล้อมรั้วลวดน้ำผลักดันชุมชนผิดกฎหมายหรือถอนสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำอะไรพวกเนี้ยท่านก็เลยมองว่าภารกิจหลักจริงๆของนายกคนใหม่ในเวลาที่จำกัดมากๆแบบนี้ควรจะเป็นการผ่าตัดเล็กเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจเชิงโครงสร้างที่มันฝังรากลึกอยู่มากกว่าจะไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียวค่ะปัญหาเชิงโครงสร้างที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงครับพอจะขยายความได้ไหมครับหลักๆที่ท่านเน้นมีอยู่3ด้านค่ะคือ 1. ด้านการคลังต้องฟื้นวินัยการคลังให้ได้ลดหรือเลิกนโยบายประชานิยมที่ไม่ยั่งยืนแล้วก็ปฏิรูปโครงสร้างภาษีอาจจะนำ AI เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพตรงนี้ 2. คือด้านการพาณิชย์ต้องเร่งสร้างแพลตฟอร์มที่ท่านเรียกว่าตลาดคนไทยขึ้นมาเพื่อปกป้องแล้วก็ส่งเสริมผู้ประกอบการรายย่อยหรือ SME ของเราให้พอจะสู้กับทุนใหญ่หรือทุนต่างชาติได้บ้างและ 3. คือด้านการลงทุนค่ะคือต้องฟื้นความเชื่อมั่นกลับมาให้ได้แล้วก็ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศหรือ FDI ที่เน้นสร้างงานสร้างเทคโนโลยีให้เราจริงๆไม่ใช่แค่เงินทุนไหลเข้าระยะสั้นแล้วก็ออกไปทีนี้ประเด็นสำคัญที่ท่านชี้คือคุณอนุทินกำลังยืนอยู่บนทาง3แพร่งสำคัญเลยค่ะว่าจะเลือกเดินไปทางไหนใน4เดือนนี้ซึ่งแต่ละทางเนี่ยส่งผลต่ออนาคตประเทศต่างกันลิบลับเลยทาง3แพร่งที่ว่ามีอะไรบ้างครับฟังดูน่าสนใจมากเลยเส้นทางแรกคือประชานิยมเต็มรูปแบบอันนี้ท่านว่าเป็นทางที่ง่ายที่สุดนักการเมืองไทยคุ้นเคยกันดีคือเน้นแจกเงินสร้างหนี้ซื้อเวลาไปก่อนได้คะแนนนิยมระยะสั้นแต่ระยะยาวปัญหาโครงสร้างก็ไม่ถูกแก้หนี้สาธารณะพุ่งการคลังอ่อนแอนักลงทุนก็ขาดความเชื่อมั่นซึ่งรส.ดร.สุวินัยใช้คำค่อนข้างแรงนะคะว่าถ้าเลือกทางนี้ก็จะเป็นแค่นายกแจกกล้วยคำแรงจริงด้วยครับเส้นทางที่ 2 คือตลาดเสรีเต็มที่อันนี้คือลดการแทรกแซงของภาครัฐปล่อยให้กลไกตลาดทำงานเต็มที่ไปเลยหวังพึ่งการลงทุนกับการแข่งขันเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจทางนี้อาจจะถูกใจนักลงทุนรายใหญ่กับต่างชาติในระยะสั้นนะคะแต่ท่านก็กังวลว่าระยะยาว SME กับคนรากหญ้าอาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังความเหลื่อมล้ำจะยิ่งสูงขึ้นอาจจะได้รับคำชมจากแวดวงการเงินแต่เศรษฐกิจฐานรากจริงๆอาจจะเปราะบางลงค่ะเข้าใจครับแล้วทางที่3แล้วครับและเส้นทางที่ 3 คือปฏิรูปเศรษฐกิจเชิงโครงสร้างอันนี้เป็นทางที่ยากที่สุดเลยค่ะต้องใช้วิสัยทัศน์และความกล้าหาญทางการเมืองสูงมากคือต้องลงมือปฏิรูปภาษีด้วย AI ดึงเศรษฐกิจนอกระบบเข้ามาในระบบให้ได้สร้างตลาดคนไทยอย่างจริงจังวางรากฐานเศรษฐกิจใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งพาประชานิยมแบบเดิมๆทางนี้เนี่ยระยะสั้นอาจจะไม่เห็นผลทันทีอาจจะถูกโจมตีด้วยซ้ำนะคะ
แต่รอสอดรสุวินัยเชื่อว่าระยะยาวจะสร้างเสถียรภาพที่แท้จริงให้ประเทศได้การคลังจะมั่นคง SME จะแข็งแกร่งขึ้นนักลงทุนจะเชื่อมั่นแล้วไทยก็อาจจะกลับมาเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่แท้จริงของอาเซียนได้อีกครั้งถ้าคุณอนุทินเลือกทางนี้นะคะถึงแม้จะเป็นนายกแค่ช่วงสั้นๆก็อาจจะถูกจดจำได้ว่าเป็นนายกขัดตาทัพที่สร้างรอยเท้ายาวที่สุดฟังดูแล้วเหมือนเป็นเดิมพันที่สูงมากเลยนะครับสำหรับ 4 เดือนข้างหน้านี้คือตามบทวิเคราะห์นี้เหมือนว่าทางเลือกของคุณอนุทินจะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าประเทศไทยจะยังวนอยู่ในลูปเดิมๆหรือว่าจะมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นได้จริงๆโอเคครับเมื่อเห็นภาพใหญ่ทั้งการเมืองทั้งทางเลือกเชิงนโยบายที่ท้าทายมากๆเหล่านี้แล้วกลับมาดูที่ชีพจรของตลาดกันบ้างดีกว่าครับว่าณตอนนี้นักลงทุนกำลังมองหาโอกาสในหุ้นกลุ่มไหนท่ามกลางความคาดหวังและความไม่แน่นอนเหล่านี้ล่าสุดตลาดเป็นยังไงบ้างครับข้อมูลล่าสุดจากทาง Kingsford นะคะปิดตลาดเมื่อวานนี้3กันยายน68เนี่ย Set Index ปรับตัวขึ้นมาดีทีเดียวค่ะบวกไป 10.53 จุดปิดที่ 1,259.31 จุดมูลค่าการซื้อขายก็คึกคักขึ้นนะคะกว่า 4.4 หมื่นล้านบาทและที่น่าสนใจคือนักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิถึง 1,868 ล้านบาทเลยกลับมาซื้อเยอะเหมือนกันนะครับใช่ค่ะซึ่งส่วนหนึ่งก็น่าจะตอบรับความชัดเจนทางการเมืองที่มากขึ้นหลังจากที่พรรคประชาชนเขามีมติหนุนคุณอนุทินนี่แหละค่ะอันนี้ก็สอดคล้องกับที่ Kingsford เขาประเมินไว้นะคะว่าดัชนีน่าจะปรับขึ้นได้ต่อโดยให้แนวต้านระยะสั้นไว้ที่ 1,270 ถึง 1,280 จุดส่วนแนวรับก็อยู่ที่ 1,250 แล้วก็ 1,240 จุดค่ะแล้วในแง่กลยุทธ์การลงทุนล่ะครับมีกลุ่มไหนที่นักวิเคราะห์มองว่าน่าสนใจเป็นพิเศษในช่วงนี้บ้างครับทาง Kingsford เขาแนะนำให้ทยอยซื้อสะสมหุ้นที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากปัจจัยบวกที่กำลังก่อตัวขึ้นค่ะพอจะแบ่งเป็นกลุ่มๆได้ประมาณนี้นะคะกลุ่มแรกที่น่าจับตาเลยคือหุ้นที่เชื่อมโยงกับเม็ดเงินที่อาจจะสะพัดในช่วงก่อนการเลือกตั้งใหม่ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจฐานรากก็จะเป็นพวกหุ้นค้าปลีกสินเชื่อรายย่อยสื่อโฆษณาอะไรพวกนี้ค่ะ Kingsford มองไปที่ CPIL BGC CRC Global MTC TD Law JMT Plan B ส่วนทาง eFinance ไทยก็มีชี้ไปที่ BEM ด้วยซึ่งก็น่าจะได้ประโยชน์จากการเดินทางและกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่อาจจะเพิ่มขึ้นค่ะกลุ่มค้าปลีกสินเชื่อนี่เองใช่ค่ะอีกกลุ่มที่น่าสนใจคือหุ้นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมอย่างอมตะ WHA อันนี้ก็อาจจะได้อานิสงส์จากความเชื่อมั่นที่น่าจะค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็การลงทุนที่อาจจะกลับมาได้และที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยคือกลุ่มที่เก็งกำไรจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่มีแนวโน้มคลี่คลายลงถ้าคุณอนุทินได้เป็นนายกจริงๆนะคะ Kingsford มองไปที่ SAV OR CBG OSP ค่ะส่วน eFinance ไทยก็มีเสริม AMA เข้ามาในกลุ่มนี้ด้วยเชื่อมโยงกับประเด็นการเมืองโดยตรงเลยใช่ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มที่เชื่อมโยงกับรัฐบาลใหม่โดยตรงอย่างเช่นหุ้นรับเหมาก่อสร้างที่ทาง eFinance ไทยแนะนำอย่าง STECON STPI แล้วก็อาจจะมีหุ้นกลุ่มพลังงานบางตัวที่อาจจะเชื่อมโยงกับนโยบายอย่างเช่น PTG ที่ eFinance ไทยกล่าวถึงค่ะพอจะมีตัวอย่างหุ้นเด่นๆที่นักวิเคราะห์ให้ข้อมูลเชิงลึกไว้บ้างไหมครับเผื่อเป็นไอเดียมีค่ะอย่าง SCGD หรือปูนซีเมนต์ไทยโลจิสติกส์เนี่ย Kingsford ชี้ว่ากำไรไตรมาส 2 ที่ผ่านมาโตเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าหรือ QOQ นะคะเพราะว่ายอดขายที่เวียดนามดีขึ้นแล้วแนวโน้มครึ่งปีหลังก็น่าจะโตต่อเนื่องด้วยบริษัทเขามีเป้าหมายใหญ่เหมือนกันคือจะเพิ่มยอดขายให้ได้เท่าตัวใน5ปีโดยเน้นกลยุทธ์เป็นผู้เล่นหลักในอาเซียนหรือ Asian Player ราคาเป้าหมายเฉลี่ยจากนักวิเคราะห์หรือ Consensus นะคะอยู่ที่ 5.55 บาทน่าสนใจครับ SCGD อีกตัวที่คนน่าจะคุ้นเคยกันดีคือ CPO ค่ะแม้กำไรไตรมาส 2 จะอ่อนตัวลงบ้างเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าตามฤดูกาลนะคะแต่ก็ยังเติบโตได้ดีเมื่อเทียบกับปีก่อนหรือ YOY แล้วก็คาดว่าไตรมาส 3 ก็น่าจะยังโต YOY ได้อยู่จากการเปิดสาขาใหม่ๆแล้วก็การควบคุมอัตรากำไรขั้นต้นหรือ Margin ได้ค่อนข้างดีแถมยังมีสินค้าใหม่ๆอย่างกาแฟ Starbucks แบบกระป๋องที่เห็นว่าขายดีด้วยนะคะราคาเป้าหมายที่ Kingsford ให้ไว้คือ 72.00 บาทค่ะครับผมแล้วพวกหุ้นที่เน้นเก็งกำไรระยะสั้นหน่อยหรือที่เรียกว่าหุ้นเทคนิคล่ะครับมีตัวไหนน่าสนใจบ้างไหมครับช่วงนี้ Kingsford เขาก็มีมุมมองทาง Technical หรือที่เรียกว่า Flash Trade มาให้เหมือนกันค่ะอย่างเช่น CTechCon
เริ่มเห็นสัญญาณทะลุแนวต้านสำคัญหรือ breakout neckline ของรูปแบบที่เรียกว่า inverse head and shoulders ซึ่งนักเทคนิคเขาก็มักจะมองเป็นสัญญาณการกลับตัวเป็นขาขึ้นได้นะคะมีแนวต้านถัดไปที่9 บาทแล้วก็11 บาทอ๋อ CTechCon มีสัญญาณกลับตัวใช่ค่ะอีกตัวคือ CPXT หรือชื่อเดิมคือ Macro นั่นเองกราฟพุนังทำรูปแบบ Double Bottoms พร้อมกับมีการยกจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดใหม่หรือยก High ยก Low ซึ่งก็เป็นสัญญาณบวกค่ะมีแนวต้านที่21 บาทและ23 บาท 60 สตางค์และอีกตัวคือ JMR ที่กำลังเตรียมจะทดสอบแนวต้านสำคัญของรูปแบบ Inverse Head and Shoulders เช่นกันค่ะแนวต้านอยู่ที่12 บาทและ14 บาทโอเคครับขอบคุณสำหรับข้อมูลหุ้นนะครับทีนี้ขยับไปดูภาพนอกประเทศบ้างครับมีปัจจัยอะไรจากตลาดโลกที่น่าสนใจหรืออาจจะส่งผลกระทบมาถึงบ้านเราบ้างไหมครับช่วงนี้ตลาดหุ้นสหรัฐยังดูดีอยู่นะคะปรับตัวขึ้นได้นำโดยหุ้นเทคใหญ่อย่าง Alphabet ที่มีข่าวดีเรื่องคดีความเกี่ยวกับโครไปบวกกับความคาดหวังเดิมๆว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยอาจจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้หลังจากตัวเลขการเปิดรับสมัครงานหรือ JOLTS ซึ่งเป็นตัวชี้วัดความร้อนแรงของตลาดแรงงานออกมาดูชะลอตัวลงมันก็บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจอาจจะเริ่มเย็นลงบ้างเฟดอาจจะไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงๆหรืออาจจะลดได้เร็วขึ้นอะไรแบบนี้นะคะความหวังเรื่องลดดอกเบี้ยยังอยู่ใช่ค่ะส่วนยุโรปก็ปรับขึ้นตามสหรัฐไปแต่ฝั่งเอเชียยังดูผสมผสานกันอยู่ค่ะตลาดหุ้นญี่ปุ่นหรือนิกเคเนี่ยปรับลงเพราะมีความกังวลเรื่องทิศทางดอกเบี้ยทั้งของญี่ปุ่นเองแล้วก็ของสหรัฐด้วยส่วนจีนกับฮ่องกงก็ยังเจอแรงกดดันจากความตึงเครียดกับสหรัฐแล้วก็ความไม่แน่นอนเรื่องภาษีการค้าค่ะครับผมถ้าดูทางเทคนิคตามข้อมูลของ Kingsford นะคะ Set Index ในภาพรายวันเนี่ยยังดูเป็นการแกว่งตัวออกข้างหรือไซด์เวย์อยู่แต่ก็มีลุ้นที่จะฟื้นตัวขึ้นไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นได้เหมือนกันส่วนราคาทองคำหรือ Gold Spot อันนี้ยังเป็นขาขึ้นชัดเจนเลยค่ะทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องจากความคาดหวังเรื่องเฟดลดดอกเบี้ยนี่แหละค่ะและสำหรับ Set 50 Index Futures สัญญา S50U25 เนี่ยระยะสั้น Kingsford แนะนำให้เปิดสถานะลองหรือซื้อนะคะถ้าดัชนีสามารถยืนเหนือระดับ815จุดได้มีข้อคิดที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้หน่อยค่ะจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้คือด้วยกรอบเวลาทำงานที่อาจจะมีแค่4เดือนของรัฐบาลใหม่เนี่ยนะคะตามเงื่อนไขของปชน.ถ้าคุณอนุทินได้เป็นนายกแล้วโจทย์ใหญ่ก็คือปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันฝังรากลึกอย่างที่รส.ดร.สุวินัยท่านชี้ให้เห็นคำถามสำคัญคือมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนกันคะที่รัฐบาลชุดใหม่จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างได้อย่างแท้จริงมากไปกว่าแค่การประคองสถานการณ์หรือกำหนดทิศทางคร่าวๆก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปแล้วสำหรับนักลงทุนอย่างเราเนี่ยสัญญาณอะไรคือสิ่งที่เราควรจะจับตาเป็นพิเศษเพื่อจะประเมินว่ารัฐบาลกำลังจะเลือกเดินไปบนเส้นทางเศรษฐกิจเส้นทางไหนกันแน่ระหว่างทางเลือกแบบประชานิยมตลาดเสรีหรือว่าการปฏิรูปโครงสร้างจริงๆอันนี้น่าคิดตามมากๆเลยค่ะเป็นคำถามที่น่าคิดจริงๆครับก็คงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณข้อมูลมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับการวิเคราะห์มันๆแบบนี้ใหม่ขอบคุณครับ